อืมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมนะครับผมเกมชื่อว่าเกม Fox On นะครับผมนี่ครับหาโหลดได้ที่ Play Store นะครับเข้าไปโหลดก็พิมพ์ตามผมนะครับง่ายๆเนาะครับหรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับเขียนฟอกเฉยๆก็ได้เขียนแล้วก็เลื่อนหานะครับมันจะอยู่ที่โครงที่2ครับเป็นรูป3หน้าของสุนัขหมาป่านะครับเมื่อโหลดเสร็จนะครับเข้าไปนะครับเป็นหน้าแบบนี้ครับเป็นอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้ครับมาเข้าตรงนี้หันแล้วเราก็เลือกสกินแล้วก็นี่เป็นชื่อผมนะครับหนองหานนะครับหนองหานชื่อผมก็ชื่อหานนะครับผมหานยอผู้หญิงนะผมขอเป็นสกินพวกนี้ก็แล้วกันเนาะก็ไงล่ะไปเล่นก่อนก็เข้าเล่นนะครับก็ประมาณนี้ก่อนเลยแล้วก็เพิ่งจะได้แบบนี้โอ้โหของโปรดแสดงครับผมครับผมฮ่าก็กินครับผมกินไหมครับเล่นแบบไม่โกงครับโอ้โหตัดทุกทีนะครับขออภัยกันด้วยนะต้องขอโทษทีนะครับเพื่อนเป็นแบบนี้ทุกทีเลยล่ะเป็นไรไม่รู้นะเนี่ยโอ้จะได้หาอาหารใหม่แล้วเนี่ยกูครับหรือว่าจะไปที่อื่นก็ได้ครับก็เข้าตรงบวกทางขวานะครับเห็นไหมครับกดเข้าไปมันจะเป็นรูปแบบนี้ครับจะไปเข้าอะไรก็เข้าครับผมขอเข้าไอ้นี่ก็แล้วกันเนาะครับเจอเพื่อนเนาะก็มีความสุขแล้วแต่ถ้าเจอแบบนั้นครับการนี่ยุงมัดตัวใหญ่ต้องถูกโอเคโอ้ยตาย
โอ้ยอะไรเนี่ยจะตายแล้วนะเนี่ยโอ้โหขอเสียชีวิตไปแล้วนะขอหน่อยดิยังไม่อยากตายตอนนี้นะครับทานชีวิตไปก่อนรังแกคนไม่เก่งได้ไงวะมาไม่ถึงไฟมาไม่ถึงเราอะดอนน่าวันนี้มันโกงแล้วนี่หว่าต้องตายเพราะไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะวัดโอเคครับเป็นเกมที่สนุกเนาะก็เข้าดาก้อนแล้วกันเนาะโอ้โหเดี๋ยวนะครับไม่ใช่คนไทยก็ขอให้ไปเดี๋ยวเขาจะไม่ฆ่านะครับบางทีผมก็เป็นเพื่อนกับคนฝรั่งเยอะเลยเนาะโอ้โหเลือดเยอะชิบหายเลยตรงนี้วิธีหอนนะครับอันนี้ตรงที่เป็นเหมือนกับข้อความก็กดเข้าไปหรือเคยดูแบบว่าเคียงหรือว่าลบหูลบตานะครับก็เป็นปุ่มปิดนะครับก็ปิดนะครับเป็นนี้อันนี้หอนนะครับอันนี้เพิ่มพลังครับบวกที่มีรูปหมาป่าข้างบนทางซ้ายนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับตอนนี้พลังโจมตีผมก็28นะครับแข็งแกร่งผม6นะครับแล้วก็สปีดก็1แล้วก็สุขภาพก็1เหมือนกันนะครับว้ายมังกรฆ่าแน่นอนเนี่ยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมจะบอกนะครับว่าเกมนี้นะครับข้อดีของมันก็คือมันสนุกนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไงล่ะโฆษณาเยอะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน